ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วกับน้องใบมะเขือม่วงจากช่องไม่ไหวบอกไหวชาแนลนะครับผมเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ 24h.com เจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับผมเพื่อนเรามาเจอหนูน้อยหมวกแดงกับอะไรนะหมาป่าครับผมในเกม Hood Wood นะครับผมมันก็คือเจ้าหมาป่ากับเจ้าหนูน้อยหมวกแดงนั่นเองแต่ว่าเวอร์ชันนี้มันจะเป็นแบบแอนิเมะนะครับแอนิเมชันเรามาดูกันนะเพื่อนว่าเกมนี้เป็นยังไงครับด้วยงบลงทุนทั้งหมดอยู่200,000 บาทนะเพื่อนไม่พูดทำเพลงครับผมเบ็ดไปที่เท่าไหร่นี่เอา900ก่อนนะเพื่อนเกม900ก่อนไปที่ทั้งหมด50 บาทเลยครับผมมางบ200,000แม่งดูเลยครับโอ้โหแม่งมาถึงน้อยหมวกแดงนะเพื่อนเฮียแม่งมีการดันมีแบบอีตัวกิมมิคข้างบนแม่งมึงแบบน่าสนใจอยู่นะเหมือนยังมึงเดือดต่อสู้อย่างเงี้ยโอ้โหแม่งมาแล้วแบบนี้มันต้องเล่นตาหนักแล้วเนี่ยมามันมีแบบแข่งกันด้วยเว้ยใครเข้ากันใครเข้ากันแม่งหมาป่าแม่งในกูแอบลุ้นเว้ยในกูแอบลุ้นเพื่อน12,000นะเพื่อน12,000แม่กูรู้ว่าหมาป่าจะคำเบื่อกินน้อยหมดแดงเมื่อไหร่เพื่อนแม่งเสียงกินน้อยหมดแดงด้วยกูคิดถึงหนังญี่ปุ่นเลยนะพวกหนังหนังงานหรือหนังแบบหนังการ์ตูนใหญ่น้องไหวมาเขือม่วงไม่เคยดูนะเพื่อนไม่เคยดูแม่งลองดูไปพูดแบบบิดแบ็กมันเล่นหนักไปไหมมันหนักไปไหมกูเอา3,000พอเถอะตัดมาสัก30 ตาเนาะมาว่าจะเหลือไหมเนี่ยเงินเนี่ยเงินจะเหลือไหมเนี่ย
หี้ยมามึงมามึงเจอกูมาหมาป่าจับมาขออีกสักมาได้ไหมลุ้นนะเฮียจับไปมา3 ตัวมาไม่ถึงแล้วหมดแรงมาไม่ถึงมาไอ้หมาป่ามึงอย่าโอ้โหแม่งเมื่อไหร่จะชนะเฮียโอ้โหหมาป่าจะขมือบเยอะมั้ยไม่ยอมเอาไป30เลยมันมาเยอะโหอย่าเว้ยไอ้เนี่ยวันเดียวค่อยมาประทังชีวิตนิดนึงอย่าเลยมาอีกแล้วมาประทังมาแม่งโคตรลุ้นชิบหายเลยลุ้นเพราะกลัวอีหมาป่าเขมือบเนี่ยอีกตัวเดียวถ้าอีหมาป่าเข้าไม่ถึงตายบอกเลยว่าหมาป่าเข้าตัวเดียวถึงตายครับผมไอ้เหี้ยมาโดนแดกจ้ามากบุ๊กบนนักเกมมากเรื่องอะไรอีกวันเพื่อนมาเสมอจัดไปอีกครับมาเหี้ยแพ้เหี้ยเฮ้ยกูเป็นหมาป่าดิหมาป่าเขาชนะหมาป่าเขาชนะเมื่อกี้อะไรวะมาเนี่ยกูชนะครับผมมา10แล้วมาอันหนึ่งมาจัดมาเนี่ยมาครับผม15ปีมาเฮ้ยเด็ดว่ะอย่างนี้แม่งเด็ดเลยจัดมาเยี่ยนมาคือตอนนี้ไม่คิดอะไรมากนะขอแบบไวเข้าให้27,000เพื่อนมาที่เหลือเยอะนะของผู้คืนเกมมาได้นะคือหลักแสนแล้วขอให้ถึง200,000นะถึง200,000ก็
ก็คือเท่าทุนนะเพื่อนอ๋อน้องหมูแดงโดนหลอกตายเลยลุ้นอยู่นะเพื่อนเกมนี้แม่งลุ้นอยู่นะเว้ยมาไปจัดมาอีกเท่าไหร่17,000จ้ามาอีกได้ไหมตาสุดท้ายเลยนะ200,000ไหมผู้ทุนคืนได้ไหมมาผู้ทุนคืนเอาได้ไหมมาอีกครับผมมาแม่งมึงมานี่ขอทุนคืนแล้วเพื่อนมาเบาๆจ้า150,000ครับผม101,000ไม่ใช่105,000โทษทีเพื่อนพูดผิดขอก่อนนี่พอดีกว่าเพื่อนไม่กูพอดีกว่ากูไม่โลภมากแล้วเพื่อนเอาแค่นี้ก่อนคือแบบขอทุนมาแค่นี้กูพอใจแล้วอ่ะโอเคเมื่อสำหรับเกมนี้ก็สวัสดีครับขอทุนได้แค่นี้พอแล้วบ๊ายบาย